คุณเชื่อเรื่องอาถรรพ์ของป่าดงพญาเย็นไหมครับ จากทริปพักผ่อนธรรมดาของหนุ่มสาวชาวกรุงกลับกลายเป็นฝันร้ายที่ต้องเดิมพันด้วยชีวิตเมื่อความโลภปลุกปีศาจร้ายในตำนานที่หลับไหลสิ่งที่ตามล่าพวกเขาไม่ใช่คนและไม่ใช่เสือเตรียมตัวให้พร้อมเพราะการก้าวเท้าเข้าป่าครั้งนี้อาจไม่มีวันได้กลับออกมาในนิยายเสียงเขี้ยวสมิงไพรเขี้ยวสมิงไพรภาคหนึ่งคำสาปดงพญาเย็นณเชิงเขาแห่งป่าดงพญาเย็นดินแดนที่ถูกเล่าขานว่าคือประตูแห่งความตายแสงสุดท้ายของดวงอาทิตย์กำลังถูกกลืนกินด้วยความมืดของทิวไม้รถออฟโรดคันใหญ่จอดนิ่งสนิทท่ามกลางความเงียบที่น่าอึดอัดมันเงียบจนได้ยินเสียงหัวใจเต้นถึงสักทีเป็นยังไงลินบรรยากาศเงียบสงบอย่างที่ผมบอกไหมไม่เหมือนกรุงเทพเลยสักนิดเงียบเกินไปหรือเปล่าคะนัดดินรู้สึกเหมือนมีใครจ้องเราอยู่ตั้งแต่ทางเข้าแล้ว คิดมากนะลินป่าก็ต้องเงียบแบบนี้แหละที่เรามาพักผ่อนนะสูดอากาศให้เต็มปอดเถอะพรุ่งนี้เกมล่าของเราจะเริ่มต้นขึ้นแล้วณัฐพลหนุ่มนักเรียนนอกผู้หลงไหลความตื่นเต้นมองป่าเบื้องหน้าเป็นเพียงสนามเด็กเล่นผิดกับลินลดาหญิงสาวผู้มีสัมผัสไวต่อสิ่งลี้ลับเธอไม่ได้กลัวความมืดแต่เธอกลัวสิ่งที่ซ่อนอยู่ในความมืดนั้นถ้าเป็นผมจะไม่ยืนคุยกันตรงนี้จนตะวันตกดินหลอกน้ำนายเฮ้ยคุณคงจะเป็นนายพรานกล้าครับยินดีต้อนรับสู่ดงพญาเย็นแต่จำไว้กฎข้อแรกป่านี้มีหูมีตาอย่าปากพร่อยอย่าท้าทายสิ่งที่มองไม่เห็นชายร่างสูงใหญ่ผิวสีทองแดงยืนตระหง่านแววตาของนายพรานกล้าไม่ได้มองมาที่แขกผู้มาเยือนแต่มองเลยผ่านไหล่ของพวกเขาไปยังดงไม้ทึบด้านหลังราวกับเขากำลังส่งสัญญาณเตือนให้กับบางสิ่งที่กำลังคืบคลานเข้ามายิ่งลึกแสงตะวันยิ่งเรือนหายต้นไม้สูงเสียดฟ้าบดบังแสงสว่างจนเหลือเพียงเงาสลัวเป้าหมายของพวกเขาคือโป่งน้ำเค็มแหล่งรวมสัตว์ป่าแต่สำหรับลินลดาทุกย่างก้าวคือความทรมานร้านเห็นรอยเท้านั่นไหมวางหรือหมูป่าเงียบก่อนลมมันเปลี่ยนทิศมันได้กลิ่นเราแล้วนัดกลับเถอะรินขอละรินขนลุกไปหมดแล้วที่นี่มันไม่ปกติโอ้ลินเราเดินมาตั้งไกลใกล้จะถึงโป่งน้ำเค็มอยู่แล้วดูฝูงกวางนั่นสิสวยงามและเป็นเป้านิ่งชั้นดีความโลภในเกมล่าเข้าครอบงำณัฐพลปลายกระบอกปืนเล็งไปที่กวางหนุ่มตัวใหญ่นิ้วของเขาแตะที่โกรงไกปืนหัวใจเต้นรัวแต่ทันใดนั้นอย่ายิงนะคุณทำบ้าอะไรเนี่ยลินมันหนีไปหมดแล้วเห็นไหมคุณไม่เห็นแววตาพวกมันเหรอมันเหมือนคนเหมือนกำลังมองเราด้วยความแค้นหยุดทะเลาะกันเดี๋ยวนี้พวกคุณทำพลาดแล้วเสียงเมื่อกี้มันไม่ได้แค่ไล่กวางไปแต่มันเรียกเจ้าป่าตัวจริงมาต่างหากเตรียมตัวคืนนี้เราไม่ได้ล่าแต่เรากำลังจะถูกล่าไปหาที่พักเร็วพายุฝนโหมกระหน่ำป่าดงพญาเย็นราวกับพิโรธพรานก้าวตัดสินใจพาณัฐพลและลินลดาขึ้นมาสร้างห้างที่พักชั่วคราวบนต้นไม้เพื่อหนีน้ำป่าและภัยร้ายที่มองไม่เห็นท่ามกลางความมืดมิดมีเพียงแสงไฟริบหรี่จากตะเกียงน้ำมัน
ที่เป็นเพื่อนตายเพียงหนึ่งเดียวบ้าเอ้ยเปียกหมดเลยทั้งหนาวทั้งมืดพรานนี่เราจะต้องนอนเบียดกันบนห้างเล็กๆแบบนี้เนียนนะไหนล่ะรีสอร์ทธรรมชาติที่พรานบอกเงียบเดี๋ยวนี้นายป่าหลังฝนมันเงียบผิดปกตินายไม่ได้ยินเหรอเสียงสัตว์หายไปไหนหมดนายพรานกล้าตวาดนัดคะพลินได้กลิ่นเหมือนทูบไม่สิกลิ่นเหมือนซากสัตว์เน่าๆลอยมาจากข้างล่างกลิ่นสาบสางรุนแรงจนแทบอาเจียนลอยคลุ้งขึ้นมาบนห้างทันใดนั้นท่ามกลางความมืดมิดเบื้องล่างปรากฏร่างของหญิงสาวนางหนึ่งผิวขาวซีดราวกับกระดาษสวมชุดยาวสีขาวเปื้อนโคลนยืนเงยหน้ามองขึ้นมาพี่จ๋าลงมาหาหนูหน่อยสิหนูหนาวหนูหลงทางใครน่ะผู้หญิงหลงป่าเหรอรอเดี๋ยวผมจะลงไปช่วยไม่นะนัดอย่าลงไปมันไม่ใช่คนดูตาเขาดีๆสิคะลินลดาดึงแขนสามีเมื่อแสงไฟจากตะเกียงส่องลงไปกระทบดวงตาของหญิงสาวผู้นั้นกลับสะท้อนแสงวาบเป็นสีเหลืองอำพันรอยยิ้มหวานเยิ้มเริ่มขีดกว้างขึ้นจนเกือบถึงใบหูนายพรานกล้าตะโกนก้องหลับตาอย่าไปมองมันนั่นมันสมิงไอ้พวกมนุษย์กูจะฆ่าพวกมึงไอ้ปีศาจมึงบังอาจนักนายพรานกล้าซัดผงอาคมใส่ร่างทะมึนที่กำลังตะกายต้นไม้ขึ้นมาผงสีขาวเมื่อสัมผัสถูกขนเสือก็เกิดประกายไฟลุกไหม้ส่งกลิ่นเหม็นไหม้ระครุงเจ้าสมิงร้ายร้องโหยหวนด้วยความเจ็บปวดแต่กรงเล็บแหลมคมของมันยังคงตะปบเฉียดปลายเท้าของณัฐพลไปเพียงเส้นยาแดงเฮ้ยช่วยด้วยมันจะขึ้นมาแล้วโอมพญาเสือโคร่งพญาเสือเหลืองหลีกทางให้กูผู้ถืออาคมสิ้นเสียงคาถานายพรานกล้าเหนียวไกปืนลูกซองบรรจุกระสุนอาคมเข้าใส่กลางแสกหน้าของปีศาจร้ายร่างมหึมาของเสือรายพาดกรอนกระเด็นล่วงสู่พื้นดินดังตุ๊บมันยังไม่ตายแต่มันเจ็บหนักคืนนี้มันคงไม่กล้ากลับมาแล้วเมื่อกี้มันตัวอะไรคนกลายเป็นเสือกลายเป็นคนนี่ผมฝันไปใช่ไหมเรากลับกันนะคะนัดที่นี่ไม่ใช่ที่เที่ยวที่นี่คือนรกกลับไม่ได้แล้วทันทีที่เลือดสมิงหยดลงดินคำสาปได้เริ่มทำงานแล้วทางรอดเดียวของเราคือต้องไปหาหมอผีกำนันก่อนที่พวกมันจะแห่กันมาทั้งป่ากระสุนนัดนั้นอาจเป็นเพียงสัญญาณเริ่มสงครามณัฐพลยังไม่รู้ตัวเลยว่าการตัดสินใจก้าวเท้าเข้าป่าครั้งนี้เขาอาจจะไม่มีวันได้กลับออกไปในสภาพมนุษย์อีกเลยการเดินทางสู่หมู่บ้านหมอผีกำนันไม่ใช่แค่การเดินป่าแต่มันคือการเดินผ่านเขตแดนอาถรรพ์ยิ่งลึกป่ายิ่งบิดเบี้ยวต้นไม้รูปร่างประหลาดเถาวัลย์ขยับตัวได้ราวกับงูและท้องฟ้าที่ไร้แสงตะวันทั้งที่มันเป็นเวลากลางวันแสกๆพรานคะลินรู้สึกเหมือนต้นไม้พวกนี้กำลังมองเราเมื่อกี้ลินเห็นกิ่งไม้มันขยับมาจะคว้าแขนลินอย่าทักเขาบอกแล้วไงว่าทุกอย่างในป่านี้มันถูกคำสาปครอบงำจิตแข็งเข้าไว้คุณลินถ้าจิตอ่อนคุณจะเห็นภาพหลอนจนเป็นบ้าไปเองภาพหลอนอะไรกันก็แค่ลมพัดโอ๊ยอะไรกัดคอผมวะเนี่ยทันใดนั้นฝูงเงาทะมึนพุ่งดิ่งลงมาจากยอดไม้มันคืออีกาแต่ไม่ใช่อีกาปกติรูปร่างของมันบิดเบี้ยวปากยาวแหลมคมเหมือนเข็ม
และกรงเล็บที่ยาวผิดธรรมชาติหมอบลงมันคือนกผีวิญญาณสัมภเวสีที่สิงในร่างสัตว์ออกไปนุ้ยพวกมันเยอะเหลือเกินพรานยิงมันไม่โดนเลยมันไวมากยิงไปก็เปลืองกระสุนวิ่งไปทำข้างหน้านั้นเร็วเมื่อทะลุผ่านถ้ำออกมาภาพเบื้องหน้ากลับกลายเป็นหุบเขาลึกที่ซ่อนตัวอยู่ท่ามกลางหมอกหนาแสงไฟลิบหลีจากตะเกียงน้ำมันส่องสว่างมาจากกระท่อมไม้ไผ่หลายหลังที่นี่คือหมู่บ้านหมอผีหมู่บ้านที่ตัดขาดจากโรคภายนอก เงียบจังเลยค่ะชาวบ้านเขาไปไหนกันหมดพวกเขารออยู่คนที่นี่ไม่พูดคุยกับคนแปลกหน้าตามผมมาบ้านพ่อหมออยู่บนเนินนั่นข้ารอพวกเอ็งอยู่กลิ่นสาบเสือติดตัวพวกเอ็งมาแรงเหลือเกินนะชายชราผมขาวโพลนนั่งสงบนิ่งอยู่กลางห้องที่เต็มไปด้วยเครื่องรางของขลังควันทูบลอยอวนชวนให้เวียนหัวดวงตาลึกโหลของท่านจ้องมองทะลุเข้าไปในจิตใจของณัฐพลพ่อหมอครับช่วยพวกเราด้วยไอตัวเมื่อคืนมันคือตัวอะไรกันแน่มันคือบาปกรรมในรูปของเดรัจฉานสมิงตัวที่พวกเอ็งเจอมันเป็นแค่ลูกสมุนตัวการจริงๆคือสมิงตัวแรกต้นกำเนิดคำสาปแห่งป่าดงพญาเย็นสมิงตัวแรกใช่มันเคยเป็นพรานป่าผู้ยิ่งใหญ่แต่จิตใจโหดเหี้ยมฆ่าสัตว์เพื่อความสนุกจนถูกเจ้าป่าเจ้าเขาลงทันร่างจริงของมันในตาสีแดงก่ำเหมือนเลือดและมีแผลเป็นรูปดาวที่กลางอกตราบใดที่มันยังหายใจป่านี้ก็จะมีวันสงบสุขแล้วเราจะทำยังไงล่ะครับเราหนีออกไปเลยไม่ได้เหรอหนีเอ็งคิดว่าเอ็งเดินเข้ามาในกับดักแล้วจะเดินออกไปง่ายๆหรือทางเดียวที่จะรอดคือเอ็งต้องเป็นคนปลดปล่อยมันด้วยสิ่งนี้ดาบเงินบริสุทธิ์และเขี้ยวเสือนี้จะนำทางเอ็งไปหามันผมต้องไปล่ามันเหรอครับไม่ใช่แค่ล่าแต่ต้องชดใช้เอ็งชอบล่าสัตว์นักไม่ใช่หรือพ่อหนุ่มคราวนี้แหละเอ็งจะได้ล่าสมใจแต่ถ้าพลาดเอ็งนั่นแหละที่จะกลายเป็นเหยื่อทางเลือกของณัฐพลเหลือเพียงทางเดียวคือการเผชิญหน้ากับความตายเพื่อแลกกับชีวิตการล่าครั้งสุดท้ายกำลังจะเริ่มขึ้นแล้วรุ่งสางในป่าดงพญาเย็นหมอกหนาทึบจนมองไม่เห็นข้างทางสิ่งเดียวที่นำทางพวกเขาคือเขี้ยวเสือในมือณัฐพลที่ตอนนี้มันสั่นระรัวและส่งความร้อนเผาราวกับถ่านไฟยิ่งเดินลึกมันยิ่งร้อนบ่งบอกว่าเป้าหมายอยู่ใกล้แค่เอื้อมมันสั่นแรงมากเลยพรานผมว่ามันอยู่แถวนี้แหละคราวนี้มันเสร็จผมแน่ตั้งสติอย่าประมาทอย่าใจร้อนนัดคะระวังตัวนะลินรู้สึกขนลุกแปลกๆเหมือนมีใครหายใจอยู่ใกล้ๆณัฐพลหันขวับยกปืนขึ้นนั่นไงเจอตัวแล้ว
ร่างละหิมาของเสือรายพาดกรกระโจนออกมาจากม่านหมอกดวงตาสีเหลืองอำพันตรงเล็บกลางออกหมายขย่ำอยู่ณัฐพลไม่รอช้าความกลัวผสมความบ้าบินทำให้เขาลืมคำเตือนของหมอผีกำนันระวังนายดูตามันนั่นมันไม่ใช่ตัวจริงตายซะเถอะมึงกระสุนอาคมเจาะเข้าที่ไหล่ของเสือสมิงมันร้องรั่นด้วยความเจ็บปวดแต่มันไม่ล้มซ้ำลายความเจ็บปวดกลับปลุกสัญชาติญาณสัตว์ป่าให้บ้าคลั่งยิ่งกว่าเดิมมันสะบัดตัวและพุ่งเข้าใส่ณัฐพลอีกครั้งคุณลินหลบไปหลังต้นไม้เร็วโอมนะโมพุทธายะนายใช้ดาบเงินปืนทำอะไรมันไม่ได้หรอกผิวมันหนายังกับเหล็กไหลได้เข้ามาเลยไอ้หน้าขนการต่อสู้เป็นไปอย่างดุเดือดณัฐพลใช้ดาบเงินฟาดฟันเข้าใส่ลำตัวเสือแสงสีเงินวูบวาบทุกครั้งที่คมดาบสัมผัสผิวนายพรานกล้าคอยร่ายอาคมหนุนหลังจนในที่สุดณัฐพลหาจังหวะแทงดาบสวนเข้าที่ท้องของมันร่างของเสือร้ายดิ้นพลาดก่อนที่จะแน่นิ่งไปควันสีดำลอยฟุ้งออกมาจากซากศพก่อนที่ร่างเสือจะค่อยๆกลายสภาพกลับเป็นร่างมนุษย์แวบจางหายไปเรียบร้อยจบสักทีเราชนะแล้วพรานลินลดารีบวิ่งไปหาสามีนัดเจ็บตรงไหนไหมคะ นายพรานกล้าเดินเข้ามาดูจุดที่เสือตายสีหน้าเครียดกว่าเดิมยังไม่จบนายดูเขี้ยวเสือในมือนายสิณัฐพลมองดูมือตัวเองเฮ้ยทำไมมันยังสั่นอยู่ล่ะแถมร้อนขึ้นกว่าเดิมอีกผมบอกแล้วไงตัวเมื่อกี้มันไม่ใช่ตัวจริงต้องมีแผลเป็นรูปดาวที่อกและตาสีแดงตัวเมื่อกี้เป็นแค่ลูกสมุนและเสียงปืนของนายมันเพิ่งจะไปปลุกตัวพ่อให้ตื่นขึ้นมาอะไรนะแผ่นดินไหวเหรอเสียงคำรามกำปนาตสะเทือนเลื่อนรั่นไปทั่วหุบเขาเงาทะมึนมหึมาทาบทับลงมาเหนือพวกเขาขนสีทองอารามเรืองรองในความมืดดวงตาสีแดงกำราวกับบ่อเลือดจ้องมองลงมาและที่หน้าอกกว้างใหญ่มีรอยแผลเป็นรูปดาวส่องแสงวาววับนั่นแหละของจริงพญาสมิงตัวแรกแต่กระสุนหมดแรงกายโรยราแต่ศัตรูที่แท้จริงเพิ่งปรากฏตัวศึกตัดสินชะตาชีวิตกำลังจะระเบิดขึ้นแล้วพญาสมิงตัวต้นกำเนิดพุ่งเข้าโจมตีด้วยความรวดเร็วที่ขัดกับขนาดตัวอันมหึมากรงเล็บของมันตวัดผ่านอากาศเกิดเสียงหวีดหวิวณัฐพลกิ้งหลบไปตามพื้นดินอย่างทุรักทุเลเสื้อผ้าขาดวิ่นเนื้อตัวเต็มไปด้วยบาดแผลและดินโคลนยันไว้ผมจะสร้างเกาะเวทโอ้มหาเวทพิทักษ์กายพลังมันเยอะเกินไปนายหาจังหวะสวนผมต้านมันได้ไม่นานมันไม่มีช่องว่างเลยพรานหรือมันแข็งอย่างกระหินดาบผมฟันไม่เข้าณัฐพลพยายามใช้ดาบเงินฟาดฟันใส่ขาหลังของมันแต่คมดาบทำได้เพียงแค่สร้างรอยขีดข่วนเล็กน้อยเจ้าสมิงร้ายหันขวับกลับมาแยกเขี้ยวเตรียมขย่ำคอหอยนัดระวังข้างหลังเดี๋ยวนะนั่นมันท่ามกลางความมืดและแสงแดดยามบ่ายที่สาดส่องลงมาลินลดาตาไวเห็นแสงสีแดงวาบออกมาจากกลางอกของเสือร้ายทุกครั้งที่มันขยับแผลเป็นรูปดาวตรงนั้นจะเรืองแสงขึ้นนัดที่หน้าอกมันแผลเป็นรูปดาวแทงตรงนั้นจุดตายนายต้องแทงหัวใจมันผมจะเปิดทางให้ตอนนี้แหละนายวิ่งนายพรานกล้าใช้พลังเฮือกสุดท้ายสร้างหมอกควันบดบังสายตาเจ้าสมิงณัฐพลกัดฟันรวบรวมแรงทั้งหมดวิ่งฝ่าหมอกควันเข้าไปเขาไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากต้องเข้าประชิดตัว
เขาถีบตัวกระโดดขึ้นไปเกาะบนหลังของมันแรงเยอะนะครับมึงเจ้าสมิงพยายามสลัดณัฐพลที่เกาะหลังมันออกมันวิ่งชนต้นไม้ใหญ่ซ้ายทีขวาทีณัฐพลกอดคอมันไว้แน่นเล็บจิกเข้าไปที่ขนหนาเลือดไหลซึมออกจากแขนเขาวินาทีเป็นตายเท่ากันข้างหน้าต้นไม้ใหญ่นัดกระโดดแรงกระแทกทำให้เสือสมิงเซทลาณัฐพลที่กระโดดหลบทันเกือบจะร่วงลงพื้นแต่เขายังทรงตัวได้นี่คือโอกาสเดียวแทงเลยท่องคาถาด้วยเลือดและน้ำตาข้าขอปลดปล่อยวิญญาณเจ้ากลับคืนสู่ธรรมชาติดาบเงินปักมิดดาบลงกลางแผลเป็นรูปดาวแสงสีขาวจ้าพุ่งทะลุออกมาจากร่างนั้นเสียงคำรามเปลี่ยนเป็นเสียงร้องของชายแก่ก่อนที่ร่างมหึมาจะค่อยๆแตกสลายกลายเป็นละอองแสงนับล้านลอยขึ้นสู่ท้องฟ้ามันจบแล้ว นัด คุณปลอดภัยแล้ว ลินลดาวิ่งเข้ามากอดสามีร้องไห้โฮนายพรานกล้าเดินเข้ามาแตะไหล่พวกคุณทำได้ป่าดงพญาเย็นเป็นอิสระแล้ว ข้าภูมิใจในตัวพวกเองมาก โดยเฉพาะเจ้าณัฐพลเจ้าได้พิสูจน์แล้วว่ามนุษย์เรียนรู้ที่จะแก้ไขความผิดพลาดได้ถ้าไม่ได้ลินกับนายพรานกล้าผมคงตายไปแล้วล่ะครับรับไปสิ นี่คือของรางวัลและเครื่องเตือนใจเขี้ยวของพญาสมิงเขี้ยวสมิงพรายมันมีพลังคุ้มครองเจ้าแต่มันก็ดึงดูดสิ่งที่มองไม่เห็นได้เช่นกันฉะนั้นจงเก็บรักษามันไว้ให้ดีดึงดูดแปลว่าเรื่องมันยังไม่จบหรอคะชีวิตคือการผจญภัยแม่หนูตราบใดที่ยังมีป่าก็ย่อมมีความลับแต่ตอนนี้พวกเจ้ากลับบ้านกันเถอะณัฐพลกำเขี้ยวเสือในมือแน่นเขาและรินดาเดินจับมือกันออกจากหมู่บ้านพร้อมกับนายพรานกล้าแสงแดดอุ่นๆสาดส่องลงมาแต่ในตาของณัฐพลรับเปลี่ยนไปมันมีความเด็ดเดี่ยวและความระแวดระวังของพรานที่ตื่นขึ้นมาแล้วโปรดติดตามเขี้ยวสมิงไพรภาค 2เมื่อการร่าครั้งใหม่เดิมพันด้วยวิญญาณคนทั้งเมืองดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับ